คนที่12โอเคมา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Jigsaw Smuggling Girls ค่ะ ทำไมในจังหวัดเลย ถึงมีไทรโลไบต์สัตว์ดึกดำบรรพ์ใต้ทะเลคะคำตอบก็คือภาคอีสานเคยจมอยู่ใต้ทะเลในยุคดึกดำบรรพ์ค่ะ ถ้าอยากตะลุยดึกดำบรรพ์อีก ก็สามารถไปสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินบ้านโขลงเดือน 5 ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา 30000 เปิด 9 นาฬิกา โทร 044-370-739 หรือ Search Revolution NSTDA สวทช ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่เลวโอเค น้องจิ๊กซอลูกโค้ชพี่แมนได้ดูหนูคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปนี้แล้วนะโค้ชพี่แมนชอบมากจิ๊กซอเป็นเด็กที่มีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเวลาพี่แมนดูจิ๊กซอเนี่ยพี่แมนจะรู้สึกว่าคาแรคเตอร์หนูเนี่ยโตเกินผู้ใหญ่หนูมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมากนี่หมอเป็นผู้ประกาศข่าวหรือเป็นโฆษกเลยนะรู้ไหมเนาะคราวนี้เนี่ยโอเคบุคลิกดีพูดจาฉาฉานดีอันนี้มีใช้ไปเกินกว่าครึ่งแล้วนะทีนี้เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยเสียงรอบข้างพี่แม้ว่ายังมีเสียงกล้องอยู่นะอาจจะต้องหาคลิปต่อไปอาจจะต้องหาสถานที่ที่เงียบกว่านี้หรือว่ามีม่านหรือว่ามีอะไรที่มันจะแอบซอฟเสียงไปอย่างที่โค้ชพี่แมนเคยบอกแต่โอเคคลิปนี้บุคลิกภาพเราดีพูดจาฉาฉานถือว่า not bad ถือว่าเสียงกล้องอะไรนิดๆหน่อยๆโอเคโค้ชพี่แมนไม่สนใจแล้วกันเนาะด้วยซาวเนี่ยเราปรับเสียงกลางขึ้นได้นะลูกเราปรับเสียงกลางขึ้นได้อีกสักประมาณ2 เบอร์ด้วยซ้ำไปเสียงแหลมคงไม่ต้องขึ้นเพราะว่าถ้าเสียงแหลมขึ้นเนี่ยเสียงกล้องรอบข้างหนูเนี่ยมันจะดังขึ้นด้วยนะเอาเสียงกลางขึ้นนิดเดียวถ้าอยากจะปรับจากคลิปนี้นะเพลงช่วงอาจจะเป็นเพราะจังหวะของเพลงเพราะว่าช่วงหลังๆเพลงจะมีเครื่องดนตรีที่ออกมาเยอะนะลูกนะคือช่วงแรกเนี่ยดนตรีอาจจะดูกลมกล่อมดูพอดีเพราะว่าลักษณะเพลงที่หนูเลือกใช้เนี่ยเครื่องดนตรีมันจะน้อยดีแล้วแต่เมื่อช่วงหลังเนี่ยเพลงเนี่ยมันจะมีเครื่องดนตรีมาอัดกันเยอะทำให้เลเวลของเพลงเนี่ยดูดังจะกลบเสียงหนูไปดังนั้นเนี่ยโอเคไม่เป็นไรถ้าเราอยากจะใช้เพลงนี้เราต้องดูด้วยว่าถ้าเพลงชิ้นดนตรีมีมากน้อยขนาดไหนหมายถึงว่าถ้าเครื่องดนตรีเริ่มที่จะโหมมาดังแล้วเราก็เบาตรงนั้นลงได้เราต้องใช้หูฟังด้วยนะถ้าเครื่องดนตรีดังขึ้นมาเราก็ต้องเบาลงให้มันอันเดอร์เสียงโคศกของเราเสียงพูดของเราเนาะแต่ช่วงแรกเครื่องดนตรีมันน้อยกุ้งกิ้งน้อยไม่รบกวนอันนี้เราอาจจะ stable เราอาจจะอยู่ระดับนี้ได้นะแต่ช่วงหลังพี่หมายว่าช่วงหลังเพลงมันจะโหมขึ้นก็เอาเพลงลงให้หน่อยละกันโดยรวมดีมากจิ๊กซอนี่โค้ชแปลว่าจิ๊กซอเป็นคนมีของนะจิ๊กซอเป็นคนที่มีบุคลิกดีมากเก็บบุคลิกอย่างนี้เอาไว้เก็บความกล้าแสดงออกพูดจาฉาฉานอย่างนี้ไว้จิ๊กซอจะไปได้ไกลและจะทำอะไรได้อีกเยอะเหมือนกันเก่งมากครับ